มาคอนเทนต์เรื่อยเลยดูดิเปรมชัยดูมาคอนเทนต์แล้วนี่เดี๋ยวดูเขาทำอะไรกันนะเดี๋ยวติดตามเฮ้ยมันอยู่คนละฟังกันเลยเนาะ นี่งามหลายรถงามหลายเอ้ามันงามโพดโอ้ผมว่านี่แม่โอ้ยย่านเขาว่าได้ได้นั่งว่าได้ได้นี่ถอดเกียร์เซตได้นี่เปลี่ยนไส้ได้นี่ใจเย็นโอ้ย ไปซะแล้ว คือสอนประจำมูนี่วะ